ยกว่าเป็นคนในกระแสที่สังคมจับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรที่ไม่ว่าจะขยับตัวทางไหนก็เป็นที่สนใจของแฟนคลับและแม้จะเจอดราม่าต่างๆก็สามารถฟันฝ่าผ่านวิกฤตมาได้ทุกครั้งล่าสุดท่านเรวัตได้ออกมาดึงสติลูกๆทั้งหลายว่าให้ใจเย็นและทำดีกับพ่อแม่ให้มากหลังจากเห็นคลิปของคุณแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์ถูกล่ามโซ่โดยท่านเรวัตได้บอกว่าการกระทำแบบนั้นไม่เปรียบกับการล่ามคอสุนัขเลยมันเป็นเรื่องเศร้าใจทำไมไม่นึกย้อนไปตอนเด็กๆที่ท่านเล็กๆพ่อแม่เลี้ยงดูท่านเช็ดเช็ดฉี่ให้คนเราพออายุ80มันก็ย้อนกลับไปเหมือนกับท่านอายุ10ขวบแล้วก็จะลดไป9ขวบ8ขวบ7ขวบนี่เป็นวัฏจักรชีวิตมนุษย์โดยเฉพาะโรคอัลไซเมอร์จะเป็นกันเยอะท่านอย่าไปทำอย่างนั้นเลยบาปกรรมจะติดตัวท่านไปชาติหน้าโดยแนะนำว่าถ้าหากมีพ่อแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์แล้วลูกจำเป็นต้องออกไปทำงานก็ให้ทำห้องโล่งไว้ให้อยู่แต่อย่าเอาไปล่ามโซ่ดูแล้วมันบาปกรรมโดยท่านเรวัตยังแนะนำลูกๆอีกว่าเวลาพ่อแม่พูดซ้ำๆเนื่องจากความจำของคนสูงอายุจะย้ำคิดย้ำทำท่านพูดท่านบ่นซ้ำแซะอะไรนั่นเป็นลักษณะของคนแก่ท่านยังบ่นพูดบ่นเราได้ถือว่าดีแล้วถ้าวันหนึ่งท่านพูดไม่ได้เลยอันนั้นเราจะเสียใจทั้งนี้ท่านเรวัตยังบอกอีกว่าคนแก่มักอยากจะย้อนความหลังพร้อมยกตัวอย่าง FC ของท่านที่คุณแม่ของ FC อยากไปเที่ยวสถานีรถไฟหัวหินเพราะเมื่อสมัยจีบกับคุณพ่อใหม่ๆท่านไม่มีเงินไม่มีเวลาไหนจะเลี้ยงดูลูกแต่ละคนให้เติบใหญ่ซึ่งท่านเรวัตได้ดึงสติว่าพ่อแม่ที่แก่แล้วท่านมักจะถามอะไรซ้ำๆกินข้าวแล้วก็ยังบอกไม่กินเรื่องบ่นก็คือเรื่องปกติซึ่งท่านต้องการพูดเพื่ออยากให้ลูกๆดูแลคนเป็นพ่อแม่อย่าไปรำคาญผู้สูงอายุท่านเลี้ยงดูเรามาโดยท่านเรวัตยังได้เล่าเรื่องหนังสั้นเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นหนังต่างประเทศเป็นหนังดีที่น่าดูและน่าคิดตามเนื้อเรื่องประมาณว่าพ่อซึ่งเป็นคนแก่แล้วก็นั่งเก้าอี้อยู่ในสวนอยู่กับลูกหลังจากนั้นได้ยินเสียงนกร้องพ่อจึงถามลูกว่านั่นคือเสียงอะไรครั้งแรกลูกก็ตอบด้วยน้ำเสียงปกติว่านั่นคือเสียงนกแต่สักพักเมื่อพ่อถามใหม่ด้วยประโยคเดิมๆหลายครั้งเข้าลูกก็เกิดมีอารมณ์โมโหตะคอกใส่ผู้เป็นพ่อขณะที่เมื่อย้อนกลับไปสมัยที่ลูกยังเป็นเด็กก็เคยถามคำถามนี้กับพ่อเช่นกันถามซ้ำๆหลายครั้งแต่ผู้เป็นพ่อก็ไม่เคยเหนื่อยที่จะตอบหรือตะคอกใส่ลูกแต่อย่างใดแต่พอพ่อแก่ไปอายุ80ความคิดร่างกายมันก็จะเหมือน10ขวบ9ขวบ8ขวบ7ขวบจนกระทั่งเหลือ1ขวบลูกกลับไปโกรธพ่อโกรธแม่ท่านไม่เจริญหรอกถ้าทำอย่างนั้นซึ่งท่านเรวัตยังได้ย้ำว่าโดยเฉพาะน้องคนที่เอาแม่ไปล่ามโซ่อยู่กับโคนต้นไม้มันอเนจอนาถใจจริงอยู่ฐานะเราจะไปจ้างคนมาดูแลคนที่ความจำเสื่อมไม่ได้เราก็ทำห้องเพื่อไม่ให้ท่านไปเกิดอุบัติเหตุในห้องก็ให้เป็นห้องโล่งๆมีที่นอนซึ่งเสื่อผืนหมอนใบท่านก็นอนได้เวลาเรากลับจากทำงานก็เข้าไปป้อนข้าวท่านทำความสะอาดให้ท่านให้คิดว่าตอนสมัยเราเด็กพ่อแม่อย่างเช็ดเช็ดฉี่ให้เราได้อย่างป้อนข้าวเราได้เราตอบแทนพระคุณท่านดีกว่ามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ